ประเด็นเรื่องยุทธศาสตร์ชายแดนที่หลายคนเรียกว่าไฟเขียวเนี่ยนะครับกลายเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันเยอะมากเลยว่าตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่เป็นจุดอ่อนหรือว่าเป็นความจำเป็นวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับหลายคนน่าจะเคยเห็นภาพหรือข้อความทำนองนี้ผ่านตาในโซเชียลมีเดียนะครับที่บอกว่ารัฐบาลก็แค่ให้ไฟเขียวทหารไปจัดการกันเองที่ชายแดนพอเห็นแบบนี้ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่านี่คือการที่รัฐบาลกำลังปัดความรับผิดชอบอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเราลองมองลึกลงไปอีกนิดหนึ่งการมอบอำนาจแบบนี้เนี่ยมันเป็นสัญญาณของความอ่อนแอจริงๆหรือครับหรือว่าจริงๆแล้วมันคือยุทธศาสตร์ที่ผ่านการคิดคำนวณมาอย่างรอบคอบแล้วเรามาลองหาคำตอบที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจแบบนี้กันครับก่อนที่เราจะไปตัดสินว่าสิ่งที่รัฐบาลทำมันถูกหรือผิดนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจหลักการพื้นฐานที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งกันก่อนนั่นก็คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายพลเรือนกับฝ่ายทหารซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นหัวใจของความมั่นคงแห่งชาติเลยทีเดียวมันมีแนวคิดที่เรียกว่า objective civilian control อยู่ครับคือมันไม่ได้หมายความว่านักการเมืองต้องไปลงรายละเอียดสั่งการในสนามรบทุกอย่างนะแต่มันคือการที่ฝ่ายการเมืองเนี่ยกำหนดเป้าหมายใหญ่หรือว่านโยบายหลักเช่นเราต้องการให้ชายแดนสงบสุขแล้วก็ปล่อยให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างทหารอาชีพเป็นคนไปคิดยุทธวิธีที่ดีที่สุดว่าจะทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมายนั้นได้ถ้าดูจากตารางนี้จะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับคือการตัดสินใจเนี่ยมันมีหลายระดับรัฐบาลจะดูภาพใหญ่สุดคือระดับนโยบายอย่างการเจรจาสันติภาพแต่พอมาถึงหน้างานจริงๆการตัดสินใจเฉพาะหน้าว่าจะยิงตอบโต้เมื่อไหร่ด้วยวิธีไหนอันนี้เป็นอำนาจในระดับยุทธวิธีของผู้บังคับหน่วยภาคสนามโดยตรงเลยครับเอาละครับพอเราเข้าใจทฤษฎีกันแล้วทีนี้เราลองย้ายจากหน้ากระดาษไปดูสถานการณ์จริงในสนามรบกันบ้างว่าทำไมการแบ่งหน้าที่แบบที่เราคุยกันไปเมื่อกี้มันถึงสำคัญแบบสุดๆโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ความเป็นความตายมันวัดกันในเสี้ยววินาทีคือต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นที่ชายแดนเนี่ยมันเป็นสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนมากๆนะครับมีทั้งภูเขาสูงป่าทึบไหนจะกับระเบิดอีกการตัดสินใจในพื้นที่แบบนี้ต้องอาศัยความรู้เฉพาะทางจริงๆตั้งแต่การใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศเพื่อชิงความได้เปรียบไปจนถึงการประเมินอาวุธของศัตรูหรือการเลือกใช้อาวุธของเราให้เหมาะสมที่สุดซึ่งทั้งหมดนี้มันคือศาสตร์และศิลป์ของทหารอาชีพล้วนๆเลยในสนามรบจริงๆเนี่ยความเร็วคือชีวิตครับมันมีวงจรการตัดสินใจที่เรียกว่า OD loop ซึ่งก็คือสังเกตประเมินสถานการณ์ตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำทุกอย่างนี้ต้องเกิดขึ้นในเวลาแค่ไม่กี่วินาทีลองนึกภาพตามดูสิครับว่าถ้าทุกครั้งที่ถูกยิงผู้บังคับหน่วยหน้างานต้องโทรไปรอไฟเขียวจากกรุงเทพเนี่ยแค่ความล่าช้านั้นมันอาจจะหมายถึงชีวิตของทหารทั้งหน่วยเลยนะครับเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ทฤษฎีนะครับประวัติศาสตร์ก็มีบทเรียนให้เราเห็นอย่างในเหตุปะทะชายแดนเมื่อปี 2554 ตอนนั้นรัฐบาลก็ให้อำนาจกองทัพในการปฏิบัติการเต็มที่เหมือนกันผลก็คือกองทัพสามารถใช้แผนจักรพงศ์ภูวนาถตอบโต้อย่างหนักหน่วงและแม่นยำจนสร้างแรงกดดันให้อีกฝ่ายยอมกลับสู่โต๊ะเจรจาหยุดยิงได้สำเร็จนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยว่าการมอบอำนาจให้ถูกที่ถูกเวลามันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีได้มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าโอเคเข้าใจเรื่องการมอบอำนาจแล้วแต่ทำไมรัฐบาลถึงดูไม่ค่อยโปร่งใสไม่ค่อยอธิบายเรื่องพวกนี้ให้ชัดเจนล่ะคำถามนี้จะพาเราไปสู่จุดที่สำคัญมากๆอีกจุดหนึ่งครับนั่นก็คือเรื่องความมั่นคงปลอดภัยในการปฏิบัติการมีคำเปรียบเปรยของท่านนายกที่บอกว่าการเปิดเผยยุทธศาสตร์ทางทหารเนี่ยมันก็เหมือนการสาวไส้ให้กากินซึ่งเป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยนะครับเพราะมันคือการบอกให้ศัตรูรู้หมดเลยว่าเราจะเดินเกมยังไงเรามีแผนอะไรจุดแข็งจุดอ่อนอยู่ตรงไหนซึ่งข้อมูลพวกนี้มันอาจจะหมายถึงชีวิตของทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่แนวหน้าได้เลยตารางนี้เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างได้ดีมากครับระหว่างความโปร่งใสแบบเปิดหมดทุกอย่างกับความคลุมเครือทางยุทธศาสตร์ในเรื่องความมั่นคงเนี่ยการเปิดไพ่ของเราทั้งหมดมันก็เท่ากับยื่นอาวุธให้ศัตรูใช่ไหมครับแต่ในทางกลับกันการสร้างความคลุมเครือเอาไว้บ้างมันจะทำให้อีกฝ่ายต้องคอยเดาทางเราตลอดเวลาไม่กล้าทำอะไรผีผลามซึ่งมันไม่เพียงแต่จะช่วยปกป้องกำลังพลของเรานะแต่มันยังช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองบนโต๊ะเจรจาได้อีกด้วยนี่แหละครับคือพลังของการป้องปรามดังนั้นนะครับพอเราเอาข้อมูลทั้งหมดที่คุยกันมาประติดประต่อกันเป็นภาพใหญ่เราจะเริ่มเห็นภาพที่มันแตกต่างไปจากเสียงวิจารณ์ที่เราได้ยินกันในตอนแรกอย่างสิ้นเชิงเลยครับเพื่อเห็นภาพง่ายขึ้นไปอีกลองนึกถึงสถานการณ์ในโรงพยาบาลดูก็ได้ครับรัฐบาลเนี่ยเปรียบไปก็เหมือนกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่มีหน้าที่กำหนดเป้าหมายหลักว่าเราต้องช่วยชีวิตคนไข้ให้ได้แล้วก็จัดหาเครื่องมือและทรัพยากรให้พร้อม
แต่พอถึงเวลาเข้าห้องผ่าตัดจริงๆเราก็ต้องเชื่อใจศัลยแพทย์ให้เขาเป็นคนตัดสินใจว่าจะลงมีดตรงไหนจะผ่าตัดด้วยวิธีอะไรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือไอ้คำว่าไฟเขียวเนี่ยมันไม่ใช่การปัดความรับผิดชอบ หรือการปล่อยปละละเลยครับแต่มันคือยุทธศาสตร์ที่ผ่านการคิดมาอย่างดีแล้วซึ่งตั้งอยู่บนหลักการของการเชื่อใจมืออาชีพการรักษาความลับเพื่อปกป้องชีวิตการตัดสินใจที่รวดเร็วเพื่อชิงความได้เปรียบและที่สำคัญที่สุดคือทั้งหมดนี้มีกฎหมายรองรับอย่างถูกต้องด้วยสุดท้ายนี้เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาก็ทิ้งคำถามใหญ่ๆที่ท้าทายความคิดไว้ให้เราได้ไปคบคิดกันต่อนะครับว่าในเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างความมั่นคงของชาติเนี่ยเราควรจะสร้างสมดุลระหว่างสิทธิในการรับรู้ของประชาชนกับความจำเป็นทางยุทธศาสตร์เพื่อเอาชนะภัยคุกคามอย่างไรดี